เรียนธรรมะนะฟังอย่างเดียวไม่ได้ไม่มีทางเข้าใจเหมือนจะเข้าใจไม่มีทางเข้าใจต้องลงมือปฏิบัติไปฟังธรรมะนะฟังเพื่อให้รู้วิธีปฏิบัติพอรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัติก็ผิดถูกไปไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเราจะเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดนะอย่างเราอยากพ้นทุกข์นะเราเรียนรู้จากสิ่งที่ไม่ดีคือเรียนจากทุกข์เราอยากปฏิบัติให้ถูกเราก็เรียนจากสิ่งที่ผิดทำอย่างนี้ก็ผิดทำอย่างนี้ก็ผิดพอเรารู้แล้วต่อไปมันก็ไม่ผิดเพราะไม่ผิดมันก็ถูกก็แค่นั้นเองนะมันไม่ยากหรอกวันนี้ว่าจะเทศแบบง่ายๆหน่อยนะเทศเบื้องต้นสำหรับคนที่เริ่มหัดจะปฏิบัติธรรมนะสิ่งแรกที่ต้องมีนะคือศีลนะถ้าไม่มีศีลจิตใจตกเป็นทาสของกิเลสสู้กิเลสไม่ไหวจะไปภาวนาลดละกิเลสเลยนะมันแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วnênตั้งใจรักษาศีลไว้อย่างน้อยศีลห้าต้องมีจะถือศีลกี่ข้อก็ตามแต่ศีลห้าละทิ้งไม่ได้จำเป็นที่สุดเลยถ้าจากนั้นเราก็เริ่มฝึกตัวเองการฝึกจิตใจนะมันมีสองขั้นตอนขั้นฝึกให้จิตสงบมีเรี่ยวมีแรงฝึกให้จิตตั้งมั่นฝึกให้จิตสงบก็คือฝึกให้จิตมันรู้จักหยุดซะบ้างธรรมดาจิตเราวิ่งพล่านทั้งวันเดี๋ยววิ่งไปคิดเดี๋ยววิ่งไปดูวิ่งไปฟังวิ่งไปดมกลิ่นวิ่งไปลิ้มรสวิ่งไปรู้สัมผัสทางร่างกายจิตมันวิ่งตลอดเวลามันก็เหนื่อยหมดเร็วหมดแรงคล้ายๆร่างกายนะวิ่งไปเรื่อยๆก็หมดแรงก็ต้องพักจิตก็ต้องพักเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องหัดกรรมฐานที่เรียกว่าสมถกรรมฐานนี่พอพักพอสมควรมีเรี่ยวมีแรงนะก็ต้องออกไปทำมาหากินถ้าร่างกายนะพักพอสมควรมีแรงแล้วออกไปทำมาหากินหาผลประโยชน์จิตใจนี้ก็เหมือนกันเราพักพอสมควรแล้วออกไปทำประโยชน์ออกไปเจริญปัญญานั่นแหละหาของดีมาให้จิตใจปัญญาเป็นอาหารชั้นเลิศของใจนะเวลาขั้นแรกเราต้องฝึกให้จิตมันรู้จักหยุดซะบ้างวิ่งพล่านตลอดเวลาจิตก็ไม่มีแรงมันเหนื่อยเวลาจิตมันเหนื่อยนะเราจะรู้สึกจิตใจฟุ้งซ่านหรือเบื่อหน่ายหมดเรี่ยวหมดแรงท้อแท้อะไรเงี้ยนิวรณ์มันจะเกิดขึ้นทำงานขึ้นมาได้นะเวลาจิตไม่มีกำลังงั้นตัวนิวรณ์มี5ตัวกามฉันทะนิวรณ์ความติดอกติดใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสพยาปาทานิวรณ์ความขัดเคืองไม่พอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสที่กำลังเป็นอยู่อุทธัจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจอุทธัจจะกุจจะให้ใจเราฟุ้งซ่านแล้วมันหงุดหงิดนะมันสมาธิก็ไม่มีความลังเลสงสัยเรียกวิจิกิจฉาทำยังไงดีนั่งคิดแต่ว่าจะทำยังไงใจก็ฟุ้งใจไม่มีแล้วมีแรงอีกอันนึงใจเสื่องซึมเกิดความเสื่องซึมเรียกถีนมิทธะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝ่าด่านของนิวรณ์5ตัวนี้ไปด้วยกำลังของสมาธิถ้าจิตมีสมาธิจะสามารถข่มนิวรณ์ได้ล้างนิวรณ์ไม่ได้นะทำได้แค่ข่มมันไว้ไม่ให้มันมีพิษสงขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกให้จิตรู้จักหยุดให้จิตรู้จักพักซะบ้างไม่ใช่ปล่อยจิตร่อนเร่ทั้งวันทั้งคืนวิธีที่จะฝึกให้จิตรู้จักหยุดรู้จักพักนั้นก็คือการทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งอันใดอันหนึ่งก็ได้ที่เราถนัดทำแล้วสบายใจเราก็อยู่กับกรรมฐานอันนั้นไปเรื่อยๆอย่างสมัยหลวงพ่อหัดนะหลวงพ่อใช้อานาปานสติบวกกับพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนะทำอย่างนี้ทำแล้วมีความสุขนะจิตใจมันก็ไม่หนีไปไหนหัดทีแรกนะไม่ใช่แค่หายใจเข้าพุทออกโธนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับ 1หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับ 2เนี่ยนับเลขด้วยพอจิตใจเราจดจ่ออยู่กับอารมณ์กรรมฐานอันใดอันหนึ่งที่เราอยู่แล้วสบายใจอย่างหลวงพ่ออยู่กับลมหายใจพุทโธอะไรเงี้ยสบายใจจิตมันก็ไม่หนีไปหาความสุขที่อื่นเหมือนเทียบกับคนนะก็คือในบ้านเราเนี่ยมีความสุขลูกเราก็ดีภรรยาเราก็ดีอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากตะลอนไปหาความสุขนอกบ้านนี่ถ้าใจเรามีกรรมฐานเป็นเครื่องอยู่มีความสุขนะจิตใจก็ไม่ตะลอนออกไปหาความสุขด้วยการดูรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสหรือหาสัมผัสทางร่างกายไม่มีความสุขอ่ะมันก็ไม่ไปไหนก็อยู่กับที่ยังอยู่กับย่าเฝ้ากับเรือนคนก็เหมือนกันนะมีความสุขที่อยู่บ้านก็ไม่อยากไปสนที่อื่นถึงเวลาก็กลับมาบ้านมีความสุขจิตใจเหมือนกันนะเราหาบ้านที่พอดีอยู่แล้วสบายให้จิตอยู่เราไปเลือกเอาของเราจะใช้กรรมฐานอะไรก็เอาสมถกรรมฐานไม่เลือกอารมณ์นะเอาแค่ว่าไม่ทำให้กิเลสมันแรงขึ้นก็ใช้ได้แล้วอย่างเราอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจอยู่กับการเจริญเมตตาอยู่กับการคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่กับการคิดถึงคนดีนะเรียกเทวตานุสติคิดถึงคนดีๆคิดถึงความสงบเนี่ยเรียกอุปัสสมานุสติบางทีใจเร่าร้อนกิเลสรุนแรงแล้วที่คิดถึงความตายนะเราอยากรวยมากมายอะไรนะรวยแค่ไหนนะพอตายไปก็เอาไปไม่ได้อะไรนะค่อยๆสอนจิตใจไปพิจารณาไปไม่นานเราก็ตายนะคนอื่นก็ตายเราก็ตายอะไรจะไปโกรธเขาทำไมนะไม่นานก็ตายจากกันจะไปหลงมากมายอะไรนักหนาไม่นานก็ตายจากกันอะไรนะค่อยๆสอนไปเนี่ยจิตก็สงบได้เหมือนกันเราต้องไปดูตัวเองนะว่าทำยังไงแล้วจิตสงบนี่การสงบมันก็มีหลายระดับอย่างถ้าเราบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธนะจิตก็สงบเล็กน้อยนะไม่ถึงขั้นอัปปนาสมาธิแต่ถ้าอย่างเราใช้ลมหายใจเนี่ย เรารู้ลมหายใจนะจิตสงบถึงขั้นอัปปนาสมาธิระดับรูปฌานนะอย่างถ้าเราเจริญเมตตาเนี่ยจิตเข้าถึงความสงบระดับอัปปนาสมาธินะแต่อยู่กับอรูปฌานความเมตตาไม่มีรูปร่างเลยเป็นอรูปฌานอย่างลมหายใจมีรูปร่างใช่ไหมก็เป็นรูปฌานนะแต่อย่างพวกบริกรรมอะไรพวกนี้ทั้งหลายนะจะได้สงบระดับอุปจารสมาธินี่ถ้าเราทำอัปปนาสมาธิได้เราก็ทำไปนะถ้าจิตเราเข้าถึงอัปปนาสมาธิที่แท้จริงจิตมีแรงมากนะมันทรงตัวอยู่ได้หลายวันนะ
อย่างเข้าฌานไปออกมาเนี่ยจิตตั้งมั่นเด่นดวงอยู่นะได้หลายวันแต่ก็ไม่เกิน7 วันก็เสื่อมเพราะสมาธิมันก็ยังเป็นโลกิยะเป็นของเสื่อมอยู่แต่ถ้าเป็นสมาธิที่ตื้นๆกว่านั้นมันก็เสื่อมเร็วหน่อยอยู่ได้ไม่นานนะนี่เราก็เลือกเอาเราทำอะไรได้แค่ไหนเราก็เอาอันนั้นแหละไม่ต้องเอาอย่างคนอื่นอย่างหลวงพ่อใช้หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับ1อะไรอย่างนี้นะทำไปตั้งแต่ใจขวบนะมันไม่คิดมากอ่ะท่านพ่อรีท่านสอนให้ทำก็ทำให้คิดหรอกว่าทำแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหายใจไปหายใจไปพอจิตมันสงบแล้วมันก็ทิ้งการนับเลขการนับเลขกลายเป็นภาระของจิตทิ้งไปแล้วก็หายใจเข้าพุทออกโทเรื่อยๆนะพอสงบลงไปอีกระดับหนึ่งก็ทิ้งพุทโธไปเหลือแต่การหายใจพอสงบมากๆนะมันก็ทิ้งลมหายใจไปกลายเป็นแสงสว่างเนี่ยมันก็ทิ้งไปนะให้จิตรวมสงบหรืออย่างเจริญเมตตานะแล้วก็นึกในใจไปเรื่อยๆนะจะบริกรรมช่วยก็ได้เมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาทำความรู้สึกถึงความเมตตาในใจเรานะแต่ถ้าไปท่องอยู่ที่คำบริกรรมเมตตาคุณังอรหังเมตตาแล้วจดจ่ออยู่ที่คำบริกรรมนะจะสงบระดับอุปจารสมาธินะแต่ถ้าเราระลึกถึงความร่มเย็นในจิตใจของเรานะความรู้สึกเป็นมิตรกับคนอื่นสัตว์อื่นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะเราระลึกถึงความรู้สึกเป็นมิตรอยู่นะถ้าเราบริกรรมไปด้วยก็ได้ไม่บริกรรมก็ได้นะตรงความรู้สึกเป็นมิตรนั่นคือตัวเมตตานะทำไปเรื่อยๆนะไม่มีอัปปนาสมาธิมันไม่มีอะไรปฏิภาคนิมิตนะบริกรรมเมตตาไปนะแล้วก็รู้สึกถึงความเมตตาจะไม่มีแสงมีเสียงอะไรหรอกนะไม่เหมือนอย่างอานาปานสตินะรวมลงไปแล้วเกิดปฏิภาคนิมิตเป็นดวงสว่างนะกรรมฐานบางอย่างนะระดับอัปปนาสมาธินะบางงานมีปฏิภาคบางงานไม่มีปฏิภาคนิมิตปฏิภาคนิมิตดวงสว่างขึ้นมาอย่างถ้าเกิดศีล10 อย่างนะดูน้ำดูไฟดูอะไรเงี้ยจะมีปฏิภาคนิมิตนะแต่อย่างเจริญเมตตานะเรารู้สึกถึงความเมตตาในใจเรานะระลึกไปนะบริกรรมด้วยก็ได้มันรวมมันตัดเข้าทีเดียวนะเข้าไปถึงอรูปฌานเลยนะว่างสว่างสบายสงบนะเยือกเย็นจิตถอนออกมาแล้วจะรู้สึกเย็นนะชื่นฉ่ำสดชื่นมากอันนี้เรื่องของสมาธิถ้าเราทำระดับนี้ไม่ได้เราก็ทำสมาธิที่ตื้นขึ้นมาทำกรรมฐานนะบริกรรมไปพุทโธธัมโมสังโฆอะไรนะสวดมนต์สั้นๆนะพุทธังสรณังคัจฉามิอะไรอย่างนี้ก็ได้นะจะนะมะพาทะนะโมพุทธายะอะไรก็ได้นะบริกรรมไปเรื่อยๆนะถ้าจิตใจมันไม่หนีไปจากการบริกรรมนะก็ได้ความสงบใจมันเริ่มสงบขึ้นมาจะรู้สึกสว่างเหมือนกันนะสว่างนะที่กำหนดแสงสว่างให้กว้างขวางออกไปก็ได้นะให้ย่อให้เล็กลงเท่าปลายเข็มก็ได้เนี่ยพวกบริกรรมอะไรทั้งหลายเนี่ยนะจะได้ความสงบระดับอุปจารสมาธิถ้าตรงนี้ยังทำไม่ได้ทำไงทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะอันนี้มาตรการสุดท้ายแล้วนะอัปปนาสมาธิก็ทำไม่ได้อุปจาระก็ทำไม่เป็นจิตไม่ไปทรงอยู่อะไรนะฝึกสมาธิชนิดหนึ่งเรียกว่าคณิกะสมาธิ
สมาธิมี3 ชนิดนะอัปปนาสมาธิเป็นสมาธิสูงระดับฌานนะอุปจารสมาธิสมาธิกลางๆนะคณิกะสมาธิเนี่ยคือจิตสงบเป็นขณะพวกเราส่วนใหญ่ก็จะต้องใช้วิธีนี้เพราะว่าพวกเราทำสมาธิที่ลึกกว่านั้นไม่ค่อยจะได้คนยุคนี้เป็นพวกสมาธิสั้นนะได้ยินใช่ไหมคำว่าสมาธิสั้นคือความใส่ใจความสนใจในอะไรเนี่ยไม่ค่อยยาวนานนะไม่ค่อยต่อเนื่องแวบเดียวก็เปลี่ยนเรื่องไปแล้วอย่างบางคนสนใจมือถือนะดูทั้งวันเนี้ยถามว่าจิตมีอารมณ์มันเดียวไหมก็ดูแต่มือถืออย่างเดียวนะถ้าปิดเครื่องซะนะแล้วก็ดูตัวมือถือนะมันเป็นกสิณนะอันนั้นอาจจะได้สมาธิระดับอัปปนาสมาธินะแต่ถ้าดูเนื้อหาของมันเนี่ยจิตใจจะวอกแวกมากเลยอย่างข้อมูลข่าวสารอะไรในอินเทอร์เน็ตนะมันเยอะมากนะเวลาเราดูอันนี้นะดูข่าวเนี้ยดูแค่หัวข้อก็ปัดไปดูอันอื่นต่อแล้วแวบไปเรื่อยๆนี่แหละสมาธิสั้นนะสั้นจุจุเลยนะแวบเดียวก็เลิกแล้วแวบเดียวก็เลิกแล้วเรียนรู้อะไรที่ต่อเนื่องยาวนานไม่ได้แล้วนี่ถ้าเราอยู่ในยุคของสมาธิสั้นนะเราก็ฝึกคณิกะสมาธิวิธีฝึกคณิกะสมาธิทำกรรมฐานไปสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองใช่ไหมเหมือนการทำระดับอัปปนานะอย่างอัปปนาเราหายใจเข้าพุทออกโทนับ1เนี่ยพอละเอียดขึ้นมาสงบขึ้นมาการนับหายไปสงบมากขึ้นพุทโธหายไปสงบมากขึ้นนะลมหายใจหายไปกลายเป็นแสงอะไรอย่างเงี้ยนี่ถ้าเป็นคณิกะสมาธิไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะเพื่อเป็นเครื่องล่อให้จิตใจเรามาอยู่ด้วยแล้วเวลาจิตมันหนีไปจากอารมณ์กรรมฐานนะคอยรู้ทันจิตตัวเองไว้เถอะนะแล้วมันจะได้คณิกะสมาธิง่ายๆเลยเช่นเรานั่งท่องพุทโธพุทโธพุทโธนะไม่ได้มุ่งไปที่ความสงบระดับอุปจาระไม่ได้นั่นจดจ่ออยู่กับคำพุทโธพุทโธนะจะได้อุปจารสมาธิอันนี้เราปรับนิดหนึ่งเราพุทโธพุทโธแล้วคอยรู้ทันจิตนะพุทโธพุทโธจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันตรงที่จิตหนีไปแล้วเรารู้ทันเนี่ยคณิกะสมาธิจะเกิดขึ้นคือสมาธิชั่วขณะจะเกิดขึ้นนะพอจิตหนีไปคิดปุ๊บรู้ปั๊บเนี่ยอาการที่จิตเคลื่อนไปในโลกของความคิดจะดับทันทีจิตจะตั้งมั่นขึ้นมาทันทีชั่วขณะนะไม่นานเดี๋ยวจิตก็ไหลอีกรู้อีกไหลอีกรู้อีกไปเรื่อยนะก็จะได้สมาธิทีละขณะทีแรกใช้เวลานานกว่าจะรู้ไหลไปชั่วโมงแล้วรู้นะพอฝึกทุกวันนะต่อไปพอไหลปุ๊บรู้ปั๊บนะเราก็จะได้คณิกะสมาธิที่ถี่ยิบขึ้นมานะพอจิตมันมีสมาธิถี่ยิบขึ้นมาแล้วมันจะมีความรู้สึกนะสะสมไปเรื่อยๆจิตจะมีกำลังขึ้นมาตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาได้เหมือนกันนะแต่ว่างอนแงนคลอนแคลนเหมือนกันนะมันไม่ได้ทนทานอยู่ได้7 วันอย่างที่เข้าอัปปนาสมาธิหรอกนะอาจจะอยู่ได้ชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยทำได้นะทีนี้ถ้าเราอยู่กับเครื่องอยู่แล้วก็คอยรู้ทันจิตไปเรื่อยๆมันก็เลยอยู่ได้ทั้งวันนะแต่ถ้าเราอยู่กับเครื่องอยู่ของเราอยู่กับพุทโธอยู่ลมหายใจแล้วรู้ทันจิตอย่างเงี้ยนะพอจิตสงบสบายแล้วเราก็เลิกนะเดี๋ยวก็กลับมาฟุ้งได้อีกเพราะฉะนั้นถ้าจะทำคณิกะสมาธิจะเอาดีด้วยวิธีนี้นะมันวิธีสุดท้ายแล้วนะเข้าฌานไม่ได้ทำอุปจาระไม่ได้ก็ใช้คณิกะไม่มีต่ำกว่านี้แล้วนะก็ทำกรรมฐานไปแล้วคอยรู้ทันจิตนานๆไปนะจิตจะมีกำลังขึ้นมาสามารถเดินปัญญาได้ต้องทำนะทำให้ได้ทุกวันมีเวลาเมื่อไหร่ทำเมื่อนั้นไม่ต้องรอไปทำตอนก่อนนอนกลางวันเนี้ย
มีเวลาเมื่อไหร่ก็ทำกรรมฐานไปนะอย่างหลวงพ่อถ้าจะทำคณิกะสมาธิหลวงพ่อก็หายใจเข้าพูดออกโทแล้วคอยรู้ทันจิตเอานะถ้าจะทำสมาธิที่ลึกกว่าคณิกะใช่ไหมก็รู้ลมหายใจไปนะจนกระทั่งลมหายใจระงับกลายเป็นปฏิภาคนิมิตนะมีวิตกวิจารปีติสุขมีความเป็นหนึ่งอยู่นี่เราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไว้แรกๆอาจจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญแต่พอทำสม่ำเสมอไปสักช่วงหนึ่งนะสักเดือน2 เดือน3 เดือนอะไรนะเราจะรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวเองจิตจะมีกำลังตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมานะจะรู้สึกตัวโดยที่ไม่ได้เจตนานะตรงเนี้ยจิตเรามีความพร้อมที่จะเจริญปัญญาแล้วคือจิตมันตั้งมั่นแล้วมีเรี่ยวมีแรงนะนี่บางคนพอจิตตั้งมั่นนะแล้วก็เลยพอใจอยู่แค่นั้นพอใจที่จะรู้สึกตัวไปเรื่อยๆเมื่อก่อนก็มีคนกล่าวตู่หลวงพ่อนะชอบกล่าวตู่เรียนกับหลวงพ่อปราโมทย์ไม่มีอะไรดูจิตเฉยๆดูไปเรื่อยๆอันนี้กล่าวตู่นะถ้ากล่าวให้ถูกก็คือหลวงพ่อสอนบอกทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองจิตหนีไปคิดเรารู้หนีไปคิดเรารู้หรือจิตถลำลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานเรารู้อะไรเนี่ยไม่ได้สอนให้เฉยๆนะนี่พอจิตตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวได้โดยไม่เจตนาแล้วมันถึงขั้นเจริญปัญญาสงบอยู่เฉยๆตั้งมั่นอยู่เฉยๆนะมันก็เหมือนเราชาร์จแบตมือถือนะชาร์จไว้จนเต็มแล้วก็ไปทิ้งไว้อีกหลายๆวันให้แบตเสื่อมไปแล้วก็มาชาร์จใหม่ถ้าทำสมถะมีเรี่ยวมีแรงแล้วก็ต้องใช้ประโยชน์อย่างเราชาร์จแบตเต็มที่แล้วเราก็ต้องไปใช้ประโยชน์จากแบตไม่งั้นไปชาร์จมันทำอะไรเสียเวลานี่พอจิตเราตั้งมั่นเนี่ยนะพอสติระลึกลงที่กายนะสังเกตลงไปร่างกายที่กำลังหายใจอยู่เนี่ยมันถูกรู้ร่างกายที่นั่งอยู่เนี่ยมันถูกรู้นะค่อยๆดูอย่างนี้แล้วมันจะเห็นเลยร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเรานะจะเห็นชัดเจนเลยร่างกายไม่ใช่ตัวเรามันเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าเท่านั้นเองนะแล้วถ้าดูได้ชำนิชำนาญนะอย่าว่าแค่ร่างกายเลยนะโลกทั้งโลกนั่นก็ไม่ใช่ตัวเราเป็นแค่สิ่งที่จิตรู้เท่านั้นเองจักรวาลทั้งจักรวาลนะมีดาวนับไม่ถ้วนก็ไม่ใช่ตัวเรานะเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าเท่านั้นเองนะดูจิตตั้งมั่นขึ้นมานะสติระลึกรู้กายจะเห็นเลยกายไม่ใช่เรานะกายเป็นของไม่เที่ยงกายเป็นของทนอยู่ไม่ได้นะกายไม่ใช่ตัวเราถ้าจิตตั้งมั่นอยู่สติระลึกรู้เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ในร่างกายนะปัญญามันก็จะเกิดนะมันจะเห็นว่าร่างกายมันก็อันหนึ่งความสุขความทุกข์ในร่างกายก็อันหนึ่งจิตที่เป็นคนรู้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเนี่ยเรามีปัญญาขั้นต้นแล้วเราจะเห็นอีกความสุขความทุกข์ในร่างกายนะเป็นของไม่เที่ยงสุขอยู่เดี๋ยวก็ทุกข์ได้อย่างเวลาอากาศเวลาเราไปอยู่ในที่ร้อนๆนะสมมติเราทำงานอยู่หน้าเครื่องจักรสักอันหนึ่งมันร้อนนะพอเราหมดเวลาทำงานเราเดินออกมานอกห้องนอกโรงงานอากาศข้างนอกเย็นนะหน้าหนาวเนี่ยแต่ในโรงงานนั้นร้อนมากเลยอยู่จากที่ร้อนๆแล้วพอมากระทบอากาศเย็นนะโอ้มีความสุขอย่างไรผ่อนคลายปรากฏว่าเย็นนานเกินไปนะเริ่มหายใจไม่ออกน้ำมูกไหลเริ่มอะไรรู้สึกไม่สบายนะเนี่ยเวทนานะมันไม่คงที่เลยเดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์ในร่างกายเนี้ยสังเกตไปเรื่อยๆก็จะเห็นนะเวทนามันก็ไม่เที่ยงสุขในร่างกายก็ไม่เที่ยงทุกข์ในร่างกายก็ไม่เที่ยงสุขในร่างกายนะก็สั่งมันไม่ได้ทุกข์ในร่างกายก็ห้ามมันไม่ได้อย่างเรานั่งเนี้ยนะเดี๋ยวมันก็ปวดเดี๋ยวมันก็เมื่อยเดี๋ยวมันก็คันตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยเราจะสั่งมันจะควบคุมมันทำไม่ได้อย่างนี้เราเริ่มเห็นเวทนาทางกายนะมันไม่เที่ยงนะมันทนอยู่ไม่ได้ในสภาวะอันใดอันหนึ่งแล้วก็มันบังคับมันไม่ได้เนี่ยเรียกว่าเราทำวิปัสสนาเราเจริญปัญญาเห็นไตรลักษณ์แล้วนะหรือเราดูเวทนาทางใจ
นะก็สามารถทำได้เวทนาทางใจเนี่ยเป็นกรรมฐานที่ทำง่ายนะเวทนาทางกายเนี่ยต้องใช้กำลังของสมาธิมากนะเพราะถ้าสมาธิไม่มีกำลังพอนะไปดูเวทนาทางกายไม่นานนะสติแตกเลยนะอย่างเราไปทำฟันนะมันหวาดเสียวนะหมอมาทำฟันเราสมาธิเราไม่พอนะโอ้ยมันเจ็บนะมันทุรนทุรายนะจิตใจกระสับกระส่ายร่างกายเกร็งไปเกร็งมานะแต่ถ้ามีสมาธินะหมอเขาทำฟันไปเราก็อยู่กับลมหายใจอยู่กับพุทโธไปอย่างเงี้ยไม่ค่อยรู้สึกเจ็บหรอกนะนั้นในตัวเวทนาทางร่างกายเนี่ยเราจะผ่านได้นะถ้าจิตเรามีสมาธิมากพอแต่ถ้าสมาธิเราไม่พอเนี่ยหลวงพ่อให้แนะนำให้ดูเวทนาทางใจนะเวทนาทางใจดูไม่ยากขณะนี้จิตใจเราสุขหรือขณะนี้จิตใจเราทุกข์หรือขณะนี้จิตใจเราเฉยๆมี3อย่างเท่านั้นเองนะเนี่ยเราคอยสังเกตใจของเราขณะเนี้ยมันสุขหรือมันทุกข์หรือมันไม่สุขไม่ทุกข์มันเฉยๆอยู่นะหัดรู้หัดดูไปถ้าจิตมันตั้งมั่นมีกำลังพอนะสติระลึกรู้เวทนาในใจเราจะเห็นเลยนะมันไม่เที่ยงนะมันเกิดแล้วมันก็ดับอย่างความสุขในใจแป๊บเดียวก็ดับความทุกข์ในใจนะถ้าดูเป็นนะก็ดับทันทีเลยนะแต่ความสุขในใจบางทีดูแล้วก็ดับบางทีดูแล้วก็ไม่ดับแต่ความทุกข์ทางใจนะถ้าดูเป็นนะดับทันทีเลยนะทำไมมันเป็นอย่างนั้นเวลาจิตใจเรามีความสุขนะจิตมันมี2ลักษณะอันหนึ่งเป็นจิตที่มีราคะนะอันหนึ่งเป็นจิตที่เป็นกุศลอย่างเราฟังธรรมะเนี่ยจิตเราแช่มชื่นเบิกบานนะเรามองลงไปเรารู้ว่าจิตมีความสุขมีความแช่มชื่นเบิกบานมันไม่จำเป็นต้องดับนะเพราะจิตดวงนี้มันเป็นกุศลอยู่แต่อย่างจิตเราเบิกบานนะเราเป็นไม่พวกบ้ากามนะไม่ฉุดผู้หญิงมาได้นะโอ้จิตใจมีความสุขอะไรเงี้ยถ้ามีสติรู้ลงไปนะเนี่ยจิตใจมีความสุขนะจากการบ้ากามนะไอ้ตัวบ้ากามนี้ดับทันทีนะความสุขอันนั้นดับทันทีเลยเพราะว่าความสุขอันนั้นมันเกิดร่วมกับราคะนะความสุขนี้เกิดได้2แบบอันหนึ่งเกิดร่วมกับราคะถ้าเรามีสติรู้ทันปั๊บดับทันทีอันหนึ่งเกิดร่วมกับจิตที่เป็นกุศลรู้แล้วไม่จำเป็นต้องดับนะอย่างจิตใจเราอิ่มอยู่ในฌานนะทรงอยู่ในฌานนะรู้อยู่อย่างนี้นะอยู่ได้เป็นวันๆนะก็ไม่ดับหรอกนะส่วนจิตที่มีความทุกข์เนี่ยจิตที่ทุกข์เนี่ยเกิดร่วมกับโทสะเสมอนะเพราะฉะนั้นจิตที่ทุกข์เนี่ยรู้เลยนะเวลาจิตเรามีความทุกข์เนี่ยต้องรู้เลยขณะนั้นจิตเป็นอกุศลทันทีที่เรามีสติรู้ว่าจิตเป็นอกุศลเนี่ยมันดับทันทีอย่างเรากำลังโกรธอยู่เนี่ยเกิดรู้ตัวว่ากำลังโกรธอยู่นะความโกรธจะดับทันทีเลยนะความทุกข์ในใจที่กำลังมีนะก็จะค่อยลดระดับแล้วก็ดับไปนะเพราะฉะนั้นเรามาดูเวทนาทางใจแล้วค่อยๆดูไปนะถ้าสติเราเกิดนะเวทนาที่เกิดร่วมกับอกุศลนั้นจะดับนะแต่เวทนาที่เกิดร่วมกับกุศลนะไม่จำเป็นต้องดับโดยเฉพาะถ้าเป็นอุเบกขานะอุเบกขาเนี่ยทรงอยู่ได้ทิ้งหลายๆวันเลยนะถ้าทรงจิตทรงสมาธิทรงฌานนะออกมาแล้วจิตก็ยังทรงความเป็นอุเบกขาอยู่ได้หลายวันนี่เราค่อยๆดูลงไปนะไม่ว่าเวทนาทางใจนะจะเกิดร่วมกับกุศลหรือเกิดร่วมกับอกุศลก็ตามก็ล้วนแต่ไม่เที่ยงนะยังไงก็ไม่เที่ยงอย่างเวลาเรามาฟังธรรมนะจิตใจเราแช่มชื่นเบิกบานพอเราไปฟังเรื่องอื่นออกจากเรื่องฟังธรรมเราไปฟังเรื่องอื่นจิตใจที่แช่มชื่นเบิกบานก็ดับไปเปลี่ยนไปตามการกระทบอารมณ์นะเพราะฉะนั้นเวทนาทั้งหลายล้วนแต่ไม่เที่ยงเวทนาทั้งหลายทางใจนะล้วนแต่บังคับไม่ได้เราสั่งให้จิตใจมีความสุขตลอดเวลาทำไม่ได้ห้ามจิตใจเป็นทุกข์ห้ามไม่ได้จริงนะ
ห้ามได้ก็ห้ามได้แป๊บๆเดี๋ยวก็เป็นนะแล้วก็ห้ามไม่ได้อยู่ดีตรงที่มันห้ามไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจบังคับนั่นเรียกว่าอนัตตาตรงที่เห็นว่ามันมีแล้วมันก็ไม่มีนั่นเรียกว่าอนิจจังมีความสุขอยู่แล้วเดี๋ยวก็ความสุขหายไปเนี่ยมีแล้วก็ไม่มีนะอันนี้มันแสดงอนิจจังนะนี่เราค่อยๆดูไปนะหรือดูร่างกายนะก็เห็นมันทุกข์มันไม่ใช่ตัวเรานะจิตตั้งมั่นอยู่สติระลึกรู้เวทนาในกายนะก็เห็นมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตตั้งมั่นอยู่ระลึกรู้เวทนาทางใจก็เห็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วถ้าจิตยังตั้งมั่นอยู่เราระลึกถึงกุศลอกุศลที่เกิดขึ้นในใจก็จะเห็นนะกุศลอกุศลทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างเรากำลังโกรธอยู่เนี้ยจิตเป็นอกุศลจิตมีโทสะนี่จิตเราเกิดตั้งมั่นขึ้นมาปุ๊บสติระลึกรู้เห็นความโกรธนะความโกรธจะขาดสะบั้นต่อหน้าต่อตาเลยนะแสดงความไม่เที่ยงทันทีเลยแล้วประเดี๋ยวพอไปคิดเรื่องไม่ดีนะความโกรธก็เกิดขึ้นอีกนี่เราเห็นเราไม่ได้เจตนาจะโกรธนะจิตมันปรุงแต่งความโกรธขึ้นมาได้เองแล้วพอจิตมันปรุงความโกรธขึ้นมาได้แล้วความโกรธนั่นแหละกลับเข้ามาปรุงแต่งจิตทำให้จิตเร่าร้อนเหมือนมาบ้าเที่ยวอาละวาดไปที่โน้นที่นี่นะนี่เรามีสติรู้นะมีจิตตั้งมั่นคือมีสมาธิพอสติระลึกรู้ลงไปในกุศลในอกุศลจะเห็นอะไรก็เห็นว่ากุศลก็ไม่เที่ยงอกุศลโลภโกรธหลงก็ไม่เที่ยงกุศลนั้นเราสั่งให้เกิดก็ไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจบังคับอกุศลนั้นเราก็ห้ามมันไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจบังคับเนี่ยเราเห็นอนิจจังบ้างเห็นอนัตตาบ้างแล้วแต่อันไหนเห็นอันไหนเอาอันนั้นแหละนะไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องเห็นว่าครูบาอาจารย์เห็นอนัตตาเราต้องเห็นอนัตตาไม่จำเป็นเนี่ยหัดอย่างนี้เรื่อยๆไปนะแล้วต่อไปเราก็ดูละเอียดเข้าไปอีกตัวจิตเองนะตัวจิตเองนะเดี๋ยวก็เป็นกุศลเดี๋ยวก็เป็นอกุศลนะเอาแน่เอานอนไม่ได้ตัวจิตเองบางครั้งก็ถูกนิวรณ์ครอบงำบางครั้งก็ไม่ถูกนิวรณ์ครอบงำนะจิตบางทีก็ดีนะมีสติบางทีก็ไม่มีนะบางทีก็มีความเพียรบางทีก็ไม่มีขี้เกียจขี้คลานนะบางทีก็มีสมาธิบางทีก็ฟุ้งซ่านนะบางทีสงบระงับบางทีก็เพื่อมบั่นไหวนะบางครั้งเป็นอุเบกขาบางครั้งไม่เป็นอุเบกขานะเนี่ยเราเฝ้ารู้ลงไปนะเนี่ยเราขยับตัวขึ้นมาสู่ธรรมานุปัสสนาแล้วนะเราเห็นนิวรณ์ทั้งหลายนะบางทีมีเหตุอย่างนี้มันก็เกิดนิวรณ์ตัวนี้ขึ้นมาไม่มีเหตุนิวรณ์ตัวนั้นก็ดับนะโพชฌงค์เจ็ดนะเป็นองค์ธรรมฝ่ายกุศลชั้นเลิศก็เริ่มแต่สตินะบางทีสติก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์อีกนะเราก็ต้องฝึกทำยังไงสติจะเกิดบ่อยนะธรรมานุปัสสนานะจะไม่ใช่แค่รู้ว่ามีสภาวะกุศลอกุศลเกิดหรอกรู้ลึกลงไปถึงรากถึงเง่าถึงสาเหตุของมันด้วยอย่างสาเหตุของนิวรณ์แต่ละตัวเนี่ยเกิดจากอะไรสาเหตุขององค์ธรรมที่เรียกว่าโพชฌงค์เจ็ดประการนะแต่ละตัวเกิดจากอะไรอย่างสติเนี่ยเกิดจากจิตเห็นสภาวะบ่อยๆจนจิตจำสภาวะได้แม่นนะรูปธรรมนามธรรมใดปรากฏเนี่ยสติระลึกได้ปั๊บเลยเนี่ยสติสัมโพชฌงค์มันเกิดขึ้นนะไม่ใช่เป็นสติเพื่อจะได้ขับรถไม่ตกถนนพูดไม่ผิดพลาดอะไรอันนั้นไม่ใช่สติสัมโพชฌงค์สติสัมโพชฌงค์เนี่ยเป็นสติที่เป็นไปเพื่อการตรัสรู้นะเพื่อความพ้นทุกข์นะธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เกิดจากอะไรเนี่ยเกิดจากการได้ยินได้ฟังได้พิจารณาไตรตรองในธรรมะนะแล้วจิตมันก็คุ้นเคยที่จะมองรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายในมุมของไตรลักษณ์นะอย่างวิริยะสัมโพชฌงค์เกิดจากอะไรเป็นความเพียรไม่ใช่เพียรเพื่อเอาดีเอาสุขเอาสงบแต่เพียรเพื่อพ้นทุกข์เพื่อลดละกิเลสเพื่อการตรัสรู้นะเนี่ยเราถ้าถึงธรรมานุปัสสนานะมันดูลงไปทะลุลงไปถึงตัวเหตุของแต่ละอย่างเลยนะ
ขององค์ธรรมแต่ละตัวแต่ละตัวอันนี้มันยากหน่อยแต่ว่าสักวันหนึ่งเมื่อเราดูกายดูเวทนาดูจิตไปเรื่อยมันก็จะขึ้นมาสู่ธรรมานุปัสสนาได้นะทุกคนนะแล้วก็ธรรมานุปัสสนาที่ละเอียดที่สุดนะคือการเห็นอริยสัจสี่นะเห็นปฏิจจสมุปบาทนะเหมือนอย่างที่เจ้าชายสิทธัตถะเจ้าชายสิทธัตถะบรรลุพระอรหันต์นะเพราะเจริญธรรมานุปัสสนาในสัจจบัพเห็นอริยสัจนะพระเจ้าถึงบอกว่าสติปัฏฐานเป็นทางสายเอกเป็นทางสายเดียวเพื่อความหลุดพ้นนะท่านก็เจริญเหมือนกันไม่ใช่ไม่เจริญบางคนบอกว่าบารมีท่านเต็มไม่ได้เจริญสติปัฏฐานก็ท่านบอกว่ามันเป็นทางสายเดียวอ่ะมันก็ไม่มีทางสายที่สองสิถ้าบอกว่าท่านไม่ได้เจริญสติปัฏฐานแล้วท่านบรรลุพระอรหันต์ก็แสดงว่ามีทางสายที่สองนะงั้นคำพูดของท่านก็ใช้ไม่ได้พูดถึงเจ้าชายสิทธัตถะเราต้องระวังนิดหนึ่งนะเวลาอ่านประวัติท่านนะตอนหัวค่ำอะไรเงี้ยนะท่านนั่งสมาธิทำอานาปานสตินะจิตสงบมีกำลังแล้วนะได้อัปปนาสมาธิแล้วท่านระลึกชาติไปนะเพราะฉะนั้นบางคนก็บอกว่าเจ้าชายสิทธัตถะนะบรรลุพระอรหันต์เพราะทำอานาปานสติไม่ใช่นะไม่ใช่ทำอานาปานสติแล้วบรรลุพระอรหันต์นะเจ้าชายสิทธัตถะท่านทำอานาปานสตินะแล้วก็ระลึกชาติไปแล้วก็พบว่าไม่ใช่ทางกำหนดดูสัตว์ทั้งหลายตายแล้วไปเกิดที่ไหนนะแล้วก็พบว่าไม่ใช่ทางอันนั้นเป็นผลของสมาธินะเป็นกำลังของสมาธิแล้วตรงที่ท่านบรรลุพระอรหันต์ได้เนี่ยพอท่านย้อนมาดูปฏิจจสมุปบาทอะไรมีอยู่ทุกข์ถึงมีอยู่ชาติคือการที่จิตเข้าไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาหยิบฉวยขึ้นมาปุ๊บความทุกข์เกิดขึ้นทันทีเลยนะเนี่ยท่านค่อยๆดูอย่างนี้นะทวนลงไปจนถึงอวิชชาความไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจเพราะฉะนั้นถ้าคนเขาถามเราว่าพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะบรรลุพระอรหันต์โดยใช้กรรมฐานอะไรนะเราต้องบอกว่าท่านใช้ธรรมานุปัสสนาสัจจบัพนะรู้อริยสัจนี่พวกเราก็เหมือนกันนะค่อยๆฝึกไปขั้นแรกทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองทำไปเรื่อยๆนะเป็นเดือนจิตจะค่อยๆตั้งมั่นขึ้นมาอย่างพระมาบวชอยู่กับหลวงพ่ออย่างเงี้ยตอนเป็นโยมนะว่าโอ้ขยันภาวนานะมาอยู่กับหลวงพ่อนะต้องมาเรียนเรื่องสมาธิใหม่บางคนบางองค์นะเดือนหนึ่งบางองค์2 เดือน3 เดือนนะบางองค์3 ปีบางองค์7 ปีอะไรอย่างเงี้ยความแก่อ่อนของอินทรีย์ไม่เท่ากันนะแต่ต้องเรียนจนกระทั่งจิตตั้งมั่นจิตตั้งมั่นแล้วไปเจริญปัญญาใช้จิตตั้งมั่นก็ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองนะนี่บางคนมีลักษณะเฉพาะนะก็ทำกรรมฐานที่ประณีตมากขึ้นอย่างบางองค์หลวงพ่อให้ดูกระดูกดูลงไปที่กระดูกนะดูจนเห็นกระดูกเลยนะเห็นกระดูกมันคือนิมิตนะนิมิตอันนี้เราก็มาใช้ทำกรรมฐานได้ดูกระดูกลงไปเรื่อยๆนะทีแรกนึกถึงกระดูกนะจนกระทั่งเห็นกระดูกแล้วหลับตาลงไปนะมองเห็นกระดูกนะแล้วเสร็จแล้วค่อยดูต่อไปนะกระดูกมันจะค่อยๆใสขึ้นนะสุดท้ายจิตมันรวมถึงอัปปนาได้นะมันรวมลงได้เมื่อก่อนลูกศิษย์หลวงปู่ดูลย์มีองค์นะชื่อหลวงพ่องานหลวงพ่องานสิ้นไปนานแล้วนะหลวงพ่องานเนี่ยท่านดูกระดูกเห็นไหมหลวงปู่ดูลย์ไม่ได้สอนทุกคนให้ดูจิตนะท่านสอนลูกศิษย์ตามจริตนิสัยท่านสอนหลวงพ่อดูจิต
แต่หลวงพ่องานเนี่ยท่านให้ดูกระดูกเวลาเดินจงกรมนะท่านก็เห็นร่างกายมันเดินนะทีแรกนะท่านดูกายนี่แหละเห็นร่างกายเดินไปเดินมาเดินไปเดินมานะจิตรวมลงไปนะมีกำลังสมาธิขึ้นมามันทะลุเนื้อลงไปนะมองทะลุเนื้อลงไปได้เลยคล้ายๆมีตาที่ประณีตมากกว่าตาของพวกเราแล้วนะทะลุลงไปเห็นกระดูกของตัวเองนะแล้วเวลาเดินจงกรมเนี่ยนะมันก็จิตมันสร้างนิมิตขึ้นมาอีกนะมีกระดูกโครงหนึ่งอยู่ข้างหน้าข้างขวาข้างซ้ายข้างหลังนะตรงกลางเนี่ยกระดูกของตัวเองนะอีก4 อันเนี่ยเป็นภาพนิมิตที่จิตสร้างขึ้นมาเวลาเดินไปไหนเนี่ยนะมีกระดูกล้อมไปอย่างเงี้ยนะถ้าใครมีหูมีตาเห็นนะสะดุ้งเลยนะนึกว่าผีหลอกนะมีผีล้อมมาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของสมาธินะเรื่องของสมาธินี่ส่วนใหญ่พวกเราเล่นอย่างเล่นอานาปานสติอะไรเข้ามาไม่ถึงฌานส่วนใหญ่นะในยุคนี้หลวงพ่อก็เอาแค่ว่าให้ได้อุปจาระแค่อุปจาระเนี่ยฝึกกันหลายเดือนนะบางทีเพราะจิตใจมันเคยฟุ้งซ่านหนักหนาสาหัสกว่าจิตมันจะตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวเด่นดวงขึ้นมาได้ใช้เวลาก็เวลาหลงโลกนะสะสมมาตั้งหลาย10 ปีเวลาที่จะภาวนาพ้นจากโลกนั้นจะเอาอะไรเร็วนักจิตมันคุ้นเคยกับการหลงโลกงั้นอย่างบวชเข้ามานะก็ใช้เวลานะหลายคนใช้เวลาเป็นเดือนส่วนใหญ่ก็ประมาณ3 เดือนนะถ้าไม่ดื้อหรือถ้าไม่เคยติดสมาธิอย่างแรงถ้าเคยติดสมาธิมาก่อนนะเพ่งเก่งนะโอ้ยแก้กันนานเลยนะคนที่ไม่เคยฝึกฝึกง่ายกว่าอีกพวกที่เคยทำสมาธิผิดนะแก้ยากนะใช้เวลาบางทีแก้กันเป็นปีเลยนี่พอสมาธิถูกนะเขาไม่ให้อยู่เฉยแล้วระลึกลงไปนะร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกไปนะก็จะเห็นนะร่างกายไม่ใช่เราจิตใจก็ไม่ใช่เรามีแต่ของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งกายทั้งใจนี่แหละถนัดรู้กายก่อนก็รู้กายไปนะถนัดรู้จิตก็รู้จิตไปนี่บางคนดูจิตนะแล้วสมาธิตกแรงตกพอแรงตกดูจิตไม่ได้หลวงพ่อบอกให้ไปดูร่างกายไว้ร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกนะคอยรู้สึกไปจิตจะสงบนะแล้วพอจิตสงบเนี่ยมันจะเริ่มสังเกตเห็นนะหายใจไปแล้วจิตหนีไปคิดเรารู้จิตหนีไปคิดเรารู้ตัวนี้จิตจะเริ่มตั้งมั่นพอจิตสงบจิตตั้งมั่นตรงนี้แหละจะเดินปัญญาได้แล้วถนัดดูกายก็เห็นกายเป็นไตรลักษณ์ถนัดดูจิตก็เห็นจิตเป็นไตรลักษณ์นะกายเราอย่าทิ้งนะกายพอเวลาบางช่วงสมาธิเราไม่พอเราดูจิตไม่ได้ให้หันมาดูกายไว้นะไม่ใช่ดูจิตไม่ออกก็เลิกปฏิบัติไม่ใช่นะคำว่าเลิกปฏิบัติไม่มีในสารระบบของนักปฏิบัตินะมาสู้ตายว่าจะสอนง่ายๆไม่รู้ง่ายเปล่านะจะถามประชามติก็วุ่นวายนะง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะสอนแต่ว่าพวกเราส่วนใหญ่ก็รู้เรื่องนะถ้าคนไหนฟังหลวงพ่อครั้งแรกเรารู้เรื่องนี่นะประเภทอัจฉริยะที่ฟ้าประทานเลยนะส่วนมากก็ต้องฟังแล้วฟังอีกเมื่อก่อนก็มีนะสมัยยังไม่มีซีดีมีเทปมีผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาอยู่ระยองหรือไงนะไปกับสามีได้เทปไปม้วนหนึ่งนะเขาฟังซะเทปยืดเลยนะฟังไปเรื่อยเลยอันนั้นเขาอัดเอาเองด้วยนะเขาอัดไปเองไปฟังซ้ำตอนเทปยืดนะจิตตื่นเลยนะไม่ใช่จิตตื่นเพราะเทปยืดหรอกแต่ฟังไปแล้วมันเกิดเก็ตขึ้นมานะเกิดเข้าใจขึ้นมาโอ้ยภาวนามันไม่ใช่เรื่องบังคับตัวเองเลยนะมันหลุดออกจากโลกของความคิดความฝันจิตมันตื่นโผล่ขึ้นมาแล้วนะบางทีก็ใช้เวลานะเนี่ยที่ฟังปุ๊บเข้าใจปั๊บอะไรนะหายากนะบารมีพวกเรามันไม่พอหรอกนะน้อยที่จะทำได้ในสมัยพุทธกาลนะบางคนก็ฟังปุ๊บเขาบรรลุพระอรหันต์บางคนฟังปุ๊บมันได้โสดานะ
ของเราฟัง100 เที่ยวได้โสดาก็บุญแล้วละนะค่อยๆฝึกนะไปฟังซ้ำๆนะมูลนิธิเขาก็ทำนะทีมไลฟ์ทีมอะไรนะเขาก็ทำอัดไว้เนี่ยไปขึ้น YouTube นะขึ้นใน Facebook ธรรมะ .com อะไรเงี้ยไปดูซ้ำๆไปฟังเที่ยวหนึ่งไม่รู้เรื่องก็ฟังหลายๆเที่ยวมันคงไม่โง่ตลอดชาติหรอกเดี๋ยวก็รู้เรื่องคนจำนวนมากนะที่หลวงพ่อไปเจอนะไม่ได้มาเจอที่วัดนะไม่เคยมาวัดนะไม่เคยเจอหลวงพ่อเลยนะหลวงพ่อไปที่ต่างๆนะเขาเข้ามาหาเขาบอกเขาฟังซีดีดู YouTube อะไรเงี้ยภาวนาเป็นนะจิตตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาแยกขันธ์ได้เห็นธาตุเห็นขันธ์แสดงไตรลักษณ์ได้นับจำนวนไม่ถูกเลยนะมีเยอะมากเลยแค่ฟังซีดีดู YouTube อะไรเงี้ยก็ทำได้นะให้อดทนเท่านั้นแหละค่อยๆสังเกตของจริงไปนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะต่อไปเขาส่งกันบ้านเบอร์ 1ทำในรูปแบบทุกวันนั่งสมาธิ1 ชั่วโมงดูกายเคลื่อนไหว 2-3 ชั่วโมงเดินจงกรมตอนหัวค่ำ1 ชั่วโมงใช้บทนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาเป็นคำภาวนาระยะนี้ไม่ว่าจะฝึกกสิณม้างกายดูกายหรือดูจิตก็เห็นแต่ทุกข์รู้สึกเบื่อหน่ายอยากพ้นจากกองทุกข์นี้ไปธรรมะขั้นไหนก็ไม่สนใจแล้วผมยังภาวนาถูกต้องอยู่ในร่องในรอยไหมครับภาวนาดีนะแต่จิตมันไม่ถึงฐานตอนนี้จิตไม่ตั้งมั่นนะจิตไม่ถึงฐานจิตออกข้างนอกตัวนี้ดูออกไหมลองหายใจให้หลวงพ่อดูซิใช้ได้นะไปทำอีกไปทำถูกละจริงๆแล้วกรรมฐานนะถ้าทำเป็นสักอันหนึ่งนะอะไรๆก็เป็นหมดนะอย่างถ้าเราได้กสิณตัวหนึ่งนะมันก็ได้กสิณ10นะฝึกไม่นานมันก็ได้นะถ้าเราฝึกอัปปนาได้ใช่ไหมเราไปทำอะไรนะที่กรรมฐานที่ถึงอัปปนาแป๊บเดียวก็ถึงนะการม้างกายก็เป็นอุบายเวลาจิตเราติดสงบเฉยๆไม่ยอมเดินปัญญาเราก็ม้างกายฉีกร่างกายเป็นส่วนๆอะไรเงี้ยอันนั้นยังไม่ได้เป็นวิปัสสนานะเป็นการกระตุ้นให้จิตเจริญปัญญาตรงวิปัสสนานะจิตมันเห็นนะกายนี้ไม่ใช่เรานะมันเห็นนะไม่ใช่คิดเอานะตรงที่ม้างกายเรากำหนดจิตทำไปนั่นเป็นอุบายให้จิตมองกายให้เป็นไตรลักษณ์ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะใช้ได้นะที่ทำอยู่ไม่ทำอีกแต่ใจยังฟุ้งอยู่นะดูออกไหมนะแล้วที่บอกใจเบื่อโลกไปดูให้ดีไม่เบื่อจริงหรอกนะยังไม่ได้เบื่อจริงนะการเบื่อนะมี2 อย่างนะเบื่อเพราะโทสะนะกับเบื่อเพราะปัญญามีนิพพิทาเบื่อเพราะโทสะเช่นอยู่ตรงนี้ก็ไม่สบายอยู่ตรงนี้ก็มีปัญหาอะไรเงี้ยเบื่อเหลือเกินเบื่อแบบนี้อยากฆ่าตัวตายนะเบื่ออีกเบื่อหนึ่งก็คือมันเห็นความไม่มีแก่นสารสาระอันนี้มันจะเบื่อทุกอย่างไปหมดเลยนะเบื่อสุขเบื่อทุกข์เบื่อดีเบื่อชั่วเบื่อเสมอกันหมดเลยนะของเบอร์ 1สังเกตไหมมันไม่ได้เสมอกันนะมันเบื่ออันนี้มันจะเอาอันนี้มันยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะค่อยๆสังเกตเอาแต่ว่าถือว่าใช้ได้นะในภาพรวมดีพัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วใจโปร่งโล่งเบาดีตั้งมั่นดีอย่างเมื่อกี้หลวงพ่อให้ทำอานาปานสติให้ดูเห็นไหมทำถูกไม่ได้ไปเข็นจิตให้สงบเห็นไหมเมื่อกี้ที่ทำหายใจ
แค่สติระลึกรู้การหายใจนะจิตก็รวมลงไปแล้วนะแต่ถ้าทำไม่เป็นก็ไปบังคับจิตอย่างนั้นใช้ไม่ได้ตรงนี้บังคับแล้วนะตัวนี้เริ่มบังคับแล้วดูออกแล้วใช่ไหมดีเบอร์สองเก่งนะใช้ได้ไม่ต้องกลัวนะให้คะแนนไปก่อนเลยสอบได้เอาถามมาเบอร์2ทำสมถะด้วยการเดินจงกรมและนั่งสมาธิดูลมหายใจสลับกับฝึกดูจิตจิตเป็นกลางได้บ้างเห็นอนัตตาได้ง่ายกว่าอนิจจังเห็นจิตสงสัยในการภาวนาบ่อยสลับกับฟุ้งซ่านเบื่อหน่ายโลภในชีวิตประจำวันรู้สึกตัวได้บ้างแต่ยังหลงนานที่ทำอยู่ถูกต้องไหมครับถูกนะถูกอย่างดีๆมากๆเลยดีแล้วล่ะทำต่อไปนะไม่ต้องแก้ไขอะไรทำได้ดีแล้วนะไปทำต่อนะแล้วจากวันนี้ไปสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเนี้ยจิตมันจะเสื่อมที่เสื่อมเพราะว่าหลวงพ่อชมแล้วล่ะคนไหนที่หลวงพ่อชมนะเห็นเสื่อมหมดทุกคนนะเพราะพยายามจะให้ดีต่อเนื่องตรงที่อยากจะดีนั่นแหละทำให้เสื่อมนะนั่นเราหัดรู้เท่าทันจิตใจของเราไปเรื่อยๆนะเบอร์2เก่งนะถูกใจใช้ได้เลยล่ะดีมากๆเบอร์3ตั้งใจรักษาศีล5อย่างดีที่สุดในรูปแบบเดินจงกรมเป็นหลักระหว่างวันบริกรรมพุทโธรู้สึกกระเพื่อมไหวๆที่กลางอกเป็นบางครั้งเห็นจิตไหลไปคิดบ่อยรู้ทันบ้างไม่ทันบ้างอกุศลและกิเลสเกิดบ่อยรู้สึกว่าตัวเองร้ายกว่าที่คิดขอหลวงพ่อแนะนำกรรมฐานที่เหมาะกับลูกด้วยค่ะที่ทำอยู่นี่ดีนะทำถูกแล้วล่ะอยู่ที่ทำต่อเนื่องทำทุกวันนะฝึกไปเรื่อยๆจิตใจได้ดีมากๆด้วยใช้ได้รู้สึกไหมจิตใจเราเดี๋ยวนี้กับเมื่อก่อนนะแตกต่างกันมากเลยนะเมื่อก่อนเรานึกว่าเราเป็นคนดีนะตอนนี้เราเห็นแล้วเมื่อก่อนนี้มันร้ายจริงๆเดี๋ยวนี้ก็ยังร้ายแล้วตรงนี้แหละดีตรงที่เราเห็นความร้ายของตัวเองตรงนั้นดีนะเรารู้ทันกิเลสตัวเองมากขึ้นเมื่อก่อนร้ายเราไม่รู้ว่าร้ายตอนนี้ร้ายเรารู้ว่าร้ายนะมันเหนือกว่ากันเยอะเลยนะในโลกนี้น้อยคนนะที่จะทำตรงนี้ได้พยายามดูนะทำไปเรื่อยๆใช้ได้แล้วละอย่างนี้จิตใจมีความสุขเราก็รู้ว่ามันมีความสุขนะรู้ไปเรื่อยๆเบอร์4ไปกลัวมากนะเบอร์4ไม่มั่นใจว่าสภาวะความตั้งมั่นของจิตเป็นอย่างไรจึงไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรให้จิตได้เดินปัญญาขอความเมตตาหลวงพ่อให้คำแนะนำด้วยค่ะ มันจะเดินปัญญาได้จิตต้องตั้งมั่นก่อนนะงั้นทำกรรมฐานไว้ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจว่ามันจะสงบหรือไม่สงบจะดีหรือไม่ดีนะทำกรรมฐานของเราไปแล้วคอยรู้ทันจิตบ่อยๆจิตมันจะค่อยๆตั้งขึ้นมาพอมันตั้งมั่นปุ๊บเนี่ยพอสติระลึกรู้กายก็เห็นแล้วไม่ใช่เราแล้วมันเดินปัญญาได้แล้วระลึกรู้เวทนานะก็เห็นเวทนาเป็นไตรลักษณ์มันเห็นเองอ่ะขอให้จิตตั้งมั่นซะก่อนตอนนี้จิตมันยังชอบหลงคิดอยู่รู้สึกไหมมันหลงคิดบ่อยหลงคิดนานใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกนะจนกระทั่งพอจิตหลงคิดปุ๊บรู้ปั๊บเลยนะจะหลงคิดสั้นๆนะยิ่งฝึกไปนะหลงคิดยิ่งสั้นลงแล้วก็ถี่ยิบเลยนะเดี๋ยวหลงแต่ก่อนนี้หลงทิ้งเป็นชั่วโมงเลยนะหลงบ่อยๆดีนะค่อยๆฝึกตัวนี้นะหลงแล้วรู้ไปต่อไปสมาธิมันจะเกิดนะแล้วขันธ์มันจะแยกแล้วมันจะเห็นธาตุแต่ละธาตุขันธ์แต่ละขันธ์ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นะก็เป็นขั้นตอนการปฏิบัติใช้ได้นะที่ทำอยู่ดีแล้วล่ะค่อยๆฝึกสะสมของเราไปอีกใจมันยังฟุ้งเก่งเห็นไหมมันหนีไปคิดเลื่อนลอยเลยเห็นไหมคอยรู้ไว้
อย่าไปบังคับมันนะรู้เล่นๆนะจะอยู่กับพุทโธก็อยู่ไปพุทโธพุทโธพุทโธไปนะแล้วใจมันเคลิ้มรู้ว่าเคลิ้มพุทโธพุทโธใจหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ว่ามันหนีอะไรเงี้ยนะรู้ทันจิตไปทำกรรมฐานแล้วรู้ทันจิตเบอร์ 5เบอร์ 5เดินจงกรมรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวเห็นร่างกายเป็นหุ่นความคิดเกิดดับจิตเปลี่ยนแปลงตลอดไม่คงที่บางครั้งเพ่งใส่ความคิดบางครั้งจิตซึมนั่งสมาธิมักเคลิ้มหลับระหว่างวันฝึกตามเห็นกายใจเปลี่ยนแปลงจิตมักหลงคิดไม่ตั้งมั่นไม่ค่อยรู้กายเป็นพวกราคะจริตขอหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติด้วยค่ะอย่าทิ้งกายนะพยายามฝึกไปร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายนะยิ้มขึ้นมารู้สึกนะร่างกายพยักหน้ารู้สึกนะคอยรู้สึกไว้นะกำลังของจิตมันจะได้มากกว่านี้อีกนะการที่เราคอยรู้สึกกายไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเราน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวอย่างต่อเนื่องสิ่งที่ได้คือสมาธินะให้เรารู้สึกกายเรื่อยๆสมาธิเราจะดีขึ้นแล้วมันจะเห็นจิตเห็นอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้นไม่ได้เจตนาเห็นก็เห็นนะของเบอร์ 5ก็ทำมาได้ดีนะใช้ได้อยู่แต่ว่าอย่าทิ้งกายนะรู้สึกกายไว้แค่รู้สึกไม่เพ่งกายแค่รู้สึกถึงความมีอยู่ของร่างกายแค่รู้สึกถึงความเคลื่อนไหวของร่างกายรู้สึกไหมร่างกายมีอยู่ต้องบังคับจิตไหมให้นิ่งๆถึงจะรู้ว่าร่างกายมีอยู่ไม่ต้องบังคับนะใช้จิตปกติเนี่ยรู้ถึงความมีอยู่ของร่างกายตรงนี้รู้สึกไหมจิตมันมีความสุขขึ้นมาได้เราไม่ได้ไปยุ่งกับมันนะรู้สึกร่างกายไปนะจิตสงบขึ้นมามีความสุขขึ้นมานะมีความสุขเรารู้ว่ามีความสุขเนี่ยเดินปัญญาต่อได้แล้วใช้ได้เบอร์ 6เบอร์ 6เพิ่งสูญเสียคุณพ่อไปทำให้รู้ว่าธรรมะช่วยให้เราทุกข์ลดลงได้จริงๆจึงคิดตั้งใจจะปฏิบัติไปตลอดชีวิตนี้ทุกวันทำสมาธิดูร่างกายหายใจวันละ 40-50 นาทีระหว่างวันรู้ทันเวลามีกิเลสเกิดขึ้นได้บ้างแต่บางทีก็หลงนานที่ปฏิบัติอยู่ถูกต้องไหมคะถูกนะทำไปเรื่อยๆเราก็หายใจไปเรื่อยๆนะหายใจพอเราคิดถึงพ่อใจเราเศร้ารู้ว่าเศร้าไปเราก็หายใจของเราไปจิตใจมันจะได้มีกำลังมากๆนะแล้วการถ้าจิตใจเราพร้อมสงบตั้งมั่นการเจริญปัญญาจะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะไม่ต้องทำอะไรเลยพอจิตเราตั้งมั่นจริงๆนะสติระลึกรู้รูปรู้นามอันไหนก็ตามเห็นไตรลักษณ์เองอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นอัตโนมัติเลยอันนี้เพ่งแรงไปนะเบอร์ 6อย่างที่คิดเพ่งลมแรงไปนะแค่รู้สึกนะเห็นร่างกายหายใจไปสบายๆหายใจไปแล้วจิตมันหนีไปคิดรู้ว่าจิตมันหนีไปคิดไปทำต่อนะธรรมะก็ช่วยเราไว้ส่วนหนึ่งแล้วละเบอร์ 7เบอร์ 7หลวงพ่อให้รู้สึกกายเป็นวิหารธรรมเห็นหลงฟุ้งบ่อยขึ้นเวลาทำในรูปแบบคิดนำว่าทำเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าแต่จิตอีกดวงก็คิดแทรกว่าทำเพื่อให้ตัวเองพ้นทุกข์กลัวการเกิดเห็นว่ามีกิเลสเยอะและแพ้กิเลสบ่อยมากจิตพอจะมีกำลังตั้งมั่นแยกรูปแยกนามบ้างหรือยังคะแยกนะจิตก็มีกำลังมากขึ้นแล้ว
รู้สึกไหมจิตเรามีกำลังมากกว่าแต่ก่อนนะทำมาได้ดีแล้วนะทำต่อไปอีกเดินมาถูกทางแล้วก็เดินไปสังเกตไหมจิตมันมีปีติรู้สึกไหมเนี่ยมันมีปีติขึ้นมาเราก็รู้เห็นมันอยู่ชั่วคราวแล้วมันก็หายไปไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมีแต่ของที่เกิดแล้วดับเกิดแล้วดับนะเบอร์ 7ดีนะสมาธิโอเคขันธ์แยกนะแล้วก็เดินปัญญาได้แล้วการเจริญปัญญาเนี่ยไม่ได้ทำตลอดเวลานะเวลาจิตเรามีแรงจิตเราตั้งมั่นถึงจะเดินปัญญาช่วงไหนจิตมันไม่มีแรงนะก็กลับไปทำสมถะดีเบอร์ 8อย่าคิดเยอะนะเบอร์ 8เบอร์ 8ในรูปแบบใช้ดูร่างกายกระพริบตาและขยับนิ้วจิตหลงแล้วรู้ถ้าฟุ้งเยอะจะบริกรรมช่วยมักมีเสียงภาคในหัวฟุ้งเยอะเคยเห็นความคิดดับเห็นเวทนาเกิดขึ้นแยกกับกายจิตเป็นคนดูระหว่างวันใช้การมีสติรู้การกระพริบตาเห็นจิตได้เฉพาะความรู้สึกที่แรงที่ทำอยู่ในทางไหนคะมันก็อยู่นะแต่การกระพริบตาเนี่ยโอกาสที่จะรู้สึกว่าร่างกายกระพริบตาเนี่ยไม่มากหรอกส่วนมากมันจะไปเพ่งอย่างที่ทำตรงนี้นะมันไปเพ่งตรงนี้อยู่นะแค่รู้สึกนะแต่ถ้ากระพริบตาเนี่ยเล่นยากนะส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดพอไปดูการกระพริบตาแล้วมันจะเพ่งรู้สึกไหมมันนิ่งๆเนี่ยมันนิ่งๆอย่างนี้ไม่ดีหรอกนะนิสัยเสียรู้สึกร่างกายไปนะร่างกายหายใจรู้สึกร่างกายนั่งอยู่รู้สึกร่างกายเหลียวซ้ายแลขวารู้สึกอะไรเงี้ยกระพริบตามันละเอียดไปพอตั้งใจจะไปดูกระพริบตามันเลยเพ่งใจจะทื่อๆนิ่งๆไปนะลองปรับนิดหนึ่งนะเคลื่อนไหวอย่างนี้ยังดีกว่านะเห็นร่างกายขยับนะแล้วกระพริบนะเดี๋ยวก็ไปเพ่งไปปรับนิดหนึ่งนะของหนูเบอร์ 8มันติดเพ่งอยู่ที่เพ่งเพราะว่าไปใช้การกระพริบตาเนี่ยเกือบทั้งหมดแล้วถ้าใครไปใช้กระพริบตาเนี่ยจะเพ่งวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะเดี๋ยวนี้หลวงพ่อพบอย่างหนึ่งนะว่ามีคนเอาธรรมะที่หลวงพ่อเทศเนี่ยธรรมะก็เอาไปจากธรรมะ .com นะเอาไปตัดอย่างนั้นก็ยังไม่ว่าอะไรนะเอาไปทำ YouTube ช่องของตัวเองเนี่ยเยอะมากเลยนะเต็มไปหมดเลยนะแต่ว่าขอให้ทำตามกติกาก็แล้วกันนะอันหนึ่งก็คือตัดไปจากเทศวันไหนนะต้องระบุนะที่หลวงพ่อเขี่ยวเข็นเรื่องนี้เพราะว่าหลวงพ่อเห็นตัวอย่างในอดีตที่ผ่านมานะคำสอนของครูบาอาจารย์นะสับสนวุ่นวายไปหมดเลยเดี๋ยวก็อ้างแล้วเนี่ยหลวงปู่มั่นเทศองค์นั้นเทศองค์นี้เทศนั้นเอามาจากไหนไม่มี reference นะนึกเอาเองมีกระทั่งสมเด็จโตเทศนะสมเด็จโตเทศเรื่องโควิดอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ไงหรือหลวงปู่ทวดเนี่ยหลวงปู่ทวดแสดงธรรมนะเราฟังปุ๊บเราก็รู้แล้วไม่ใช่หลวงปู่ทวดหรอกนะเธอแหละแสดงเองหลวงปู่ทวดนะคนอยุธยาภาษาที่คนอยุธยาใช้กับคนยุคนี้ใช้ไม่เหมือนกันหรอกนะเนี่ยแล้วถ้าไม่มีการอ้างอิงแหล่งที่มาเนี่ยนะต่อไปมันจะสับสนไม่รู้ว่าบริบทที่หลวงพ่อเทศเรื่องนั้นมันมาจากไหนนะเพราะบางทีหลวงพ่อเทศบอกให้ทำอย่างนี้อีกคนหนึ่งหลวงพ่อบอกให้ทำอย่างนี้อะไรเงี้ยถ้าฟังด้วนๆแค่นี้ไม่อ้างอิงมันจะไม่เห็นบริบทยังงงทำไมสอนขัดกันเองนะขัดไปขัดมานะเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาธรรมะที่หลวงพ่อเทศไป
ไปเผยแพร่ต่อหลวงพ่อไม่ว่านะแต่ต้องทำให้ถูกกติกาต้องอ้างอิงนะแล้วก็อย่าไปอธิบายนะไม่ต้องไปอธิบายเพิ่มเติมนะเวลาเอาธรรมะครูบาอาจารย์ไปแล้วไปอธิบายเพิ่มเติมนะมักจะเพี้ยนอธิบายไปตามความเข้าใจของตัวเองงั้นถ้าจะเอาไปใช้นะก็ไม่ต้องเอาไปดัดแปลงจะตัดตอนไปให้มันรู้เรื่องก็ไม่เป็นไรแต่ก็อ้างอิงว่ามาจากไหนนะแล้วไม่ต้องไปขยายความอ้างโน้นอ้างนี่นะกลายเป็นอยากเผยแพร่ของตัวเองอ่ะเอาหลวงพ่อมาเขาเรียกเอามาล่อเป้านะชวนคนมาดูแล้วก็จะได้ถ่ายทอดธรรมะของตัวเองนะแบบนี้ไม่เอานะอยากถ่ายทอดของตัวเองก็ถ่ายทอดไปเลยไม่ต้องมาลากหลวงพ่อไปเกี่ยวเพราะบางทีไอ้ที่อธิบายนะมันคนละเรื่องกับที่หลวงพ่อพูดนะมันมั่วมันทำให้คนฟังสับสนนะนี่ถ้าเกิดเคสพวกนี้ขึ้นมานะทางมูลนิธิเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะหลวงพ่อยกลิขสิทธิ์ให้มูลนิธินะเพราะฉะนั้นเอาไปเผยแพร่แล้วอยู่ในกติกามูลนิธิเขาไม่ว่าถ้าทำผิดกติกาเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เขามีสิทธิ์จัดการนะมีสิทธิ์ทักท้วงนะไม่เชื่อฟังเขาก็แจ้งปิดช่องไปนะเมื่อละเมิดลิขสิทธิ์ก็เข้าใจกันตามนี้ก็แล้วกันนะไม่ห่วงหรอกธรรมะแต่ไม่อยากให้ธรรมะมันสับสนเชิญกลับบ้าน